อุ่นข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวอยู่ในห่อนี่ค่ะซื้อมากิโลนึงแล้วก็แบ่งห่อไว้เวลาใช้ก็จะได้หยิบมาใช้ง่ายๆแล้วก็นี่ค่ะกะหล่ำค่ะกะหล่ำปลีสั่งบะฮ้อยสั่งบะลิดไม้แต่ลูกก็ไปเจ้าไปกันยังเนื้อกัดแรงยังเนื้อไม่กล้าถ้าบ่มาเถอะไม่กล้าเปิ้นก็มาขวายเนาะมาขวายหน่อยลูกไปเจ้าหน่อยแล้วค่อยว่ากันใหม่ น้ำพริกมีแล้วเจ้าน้ำพริกอ่องยังเหลืออยู่เจ้าก็ทำก็คงจะมีเมนูน้ำพริกอยู่เรื่อยๆตอนนี้หน้าหนาวผักก็งามเนาะผักก็หวานสวยงาม